ไม่มีใครเคยคาดคิดว่าเจ้าชายแอนดรูในยุคแห่งยอร์กผู้ที่เคยได้ชื่อว่าเป็นลูกคนโปรดของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2แห่งอังกฤษราชวงศ์เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกรัชทายาทลำดับที่2ในการขึ้นเป็นกษัตริย์กลับต้องถูกถอดฐานันดรศักดิ์กลายเป็นสามัญชนนามแอนดรูมาลแบตเทิลวินเซอร์ผู้ต้องหาในคดีส่งต่อข้อมูลลับทางราชการพัวพันกับการค้ามนุษย์และล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์คลิปนี้อับดุลไททูบจะพาไปเจาะลึกชีวิตและพฤติกรรมอันเหลวแหลกของอดีตเจ้าชายไร้วังที่สร้างตราบาปให้กับราชวงศ์จนถึงขั้นเสี่ยงที่จะนำไปสู่การล่มสลายของสถาบันกษัตริย์ได้ในอนาคตไปติดตามกันครับเจ้าชายแอนดรูประสูติเมื่อวันที่19กุมภาพันธ์ปี1960ที่พระราชวังบักกิงแฮมทรงเป็นพระราชโอรสองค์ที่3ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2กับเจ้าชายฟิลิปในยุคแห่งอดินบะระเป็นที่จับตามองจากสื่อทั่วโลกมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ในวัยหนุ่มพระองค์ทรงเลือกเส้นทางของทหารโดยเข้าร่วมกองทัพเรืออังกฤษในปี1979ได้รับการชื่นชมในฐานะนักบินเฮลิคอปเตอร์ที่ผ่านการรบจริงในสงครามฟอล์กแลนด์ในปี1982และเลื่อนยศเป็นระดับผู้บัญชาการเมื่อออกจากกองทัพครั้งเมื่อพระชนษา41ปีก่อนที่จะได้รับยศสูงสุดเป็นพลเรือโทในเวลาต่อมาความสำคัญในฐานะรัชทายาทลำดับที่2ค่อยๆลดสถานะลงเมื่อเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์มกุฎราชกุมารมีพระโอรส2พระองค์และตามมาด้วยพระราชนัดดาแต่เจ้าชายแอนดรูยังทรงเป็นตัวแทนพระมารดาประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆมาอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงการทำหน้าที่ผู้แทนพิเศษด้านการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศเดินทางไปทั่วโลกเพื่อเปิดประตูทางธุรกิจให้แก่สหราชอาณาจักรเจ้าชายแอนดรูอภิเษกสมรสกับซาร่าเฟอร์กูสันสาวสังคมที่ทำงานด้านประชาสัมพันธ์ทั้งคู่ทำพิธีที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ในปี1986เป็นงานสมรสที่ทั่วโลกสนใจไม่แพ้งานของพระเชษฐาคือเจ้าฟ้าชายชาร์ลส์กับเจ้าหญิงไดอาน่าสมเด็จพระราชินีทรงพระราชทานบรรดาศักดิ์เดยุคและดัชเชสแห่งยอร์กทั้งคู่มีพระธิดาด้วยกัน2พระองค์คือเจ้าหญิงเบียทริสและเจ้าหญิงยูจินีก่อนที่จะอย่าขาดจากพระชายาหลังใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาได้10ปีแต่ทั้งครอบครัวยังคงมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันอาศัยอยู่ร่วมกันใน Royal Lodge ซึ่งเป็นที่ประทับในเขตพระราชฐานของพระราชวังวินเซอร์และปัจจุบันมีหลานตาถึง6คนด้วยกันอย่างไรก็ตามเจ้าชายแอนดรูนั้นก็ขึ้นชื่อในเรื่องทรงพระเกษมสำราญกับสาวๆเสมอมาได้รับฉายาจากสื่อแท็บลอยด์ของอังกฤษมาตั้งแต่หนุ่มๆว่าแรนลี่แอนดี้ซึ่งมีความหมายว่าแอนดรูจอมเจ้าชู้มาตั้งแต่หนุ่มมีข่าวกับหญิงสาวมากหน้าหลายตาเรามาทำความรู้จักกับเจฟฟรีย์ เอปสตีนผู้ชักนำเรื่องอื้อฉาวมาสู่เจ้าชายแอนดรูกันสักหน่อยครับเขาเป็นนักการเงินชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงและทรงอิทธิพลร่ำรวยมาจากการเป็นผู้จัดการกองทุนมีคนดังมากมายเป็นลูกค้าเขาบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลเป็นจำนวนมากมีเครือข่ายความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้มีชื่อเสียงบุคคลสำคัญระดับโลกซึ่งรวมไปถึงบิล เกตส์ผู้ก่อตั้ง Microsoft ประธานาธิบดีบิล คลินตันและประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์เจ้าชายแอนดรูถูกชักนำให้รู้จักกับเจฟฟรีย์ เอปสตีนผ่านทางกิลเลน แม็กซ์เวลล์คู่รักของเอปสตีนแม็กซ์เวลล์เป็นสาวสังคมชั้นสูงชาวอังกฤษเรียนจบจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดมีพ่อเป็นเจ้าของสื่อดังของอังกฤษช่วงปี 2000 เจ้าชายแอนดรู เอปสตีนและแม็กซ์เวลล์สนิทสนมกันอย่างมากไปมาหาสู่กันทั้งในอังกฤษและสหรัฐอเมริกามีการจัดงานปาร์ตี้แบบส่วนตัวที่มีคนดังในแวดวงต่างๆเข้าร่วมมากมายก่อนที่เอปสตีนจะถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศผู้เยาว์หรือหญิงอายุไม่เกิน18ปีนับร้อยคนโดยมีแม็กซ์เวลล์เป็นธุระจัดหาให้เอปสตีนถูกตัดสินให้รับโทษ2ครั้งครั้งแรกในปี 2008 ที่ฟลอริดาประมาณ13 เดือนและครั้งที่2ในปี 2019 ในข้อหาค้ามนุษย์เพื่อการค้าประเวณีแสวงหาประโยชน์ทางเพศซึ่งครั้งหลังเอปสตีนเสียชีวิตในห้องขังในนิวยอร์กโดยถูกระบุว่าเป็นการฆ่าตัวตายแต่ผู้คนวิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอปสตีนน่าจะถูกสั่งเก็บมากกว่าเพราะเขาพัวพันและเก็บความลับของคนดังเอาไว้มากมายซึ่งต่างก็กลัวที่จะถูกแฉว่าเคยใช้บริการเด็กสาวที่เอปสตีนส่งไปให้มีรายงานว่าเจ้าชายแอนดรูยังคงพบปะกับเอปสตีนในปี 2010 หลังพ้นโทษรอบแรก
เวอร์จิเนียจูเฟรหนึ่งในเหยื่อของเอปสตีนและเบิกความในศาลจนเอปสตีนต้องโทษในคดีอาญากล่าวหาว่าเจ้าชายแอนดรูล่วงละเมิดทางเพศเธอถึง3ครั้งขณะเธออายุเพียงแค่17ปีทั้งที่บ้านของแม็กซ์เวลล์ในกรุงลอนดอนที่คฤหาสน์ของเอปสตีนในนิวยอร์กและในงานปาร์ตี้บนเกาะส่วนตัวของเอปสตีนในหมู่เกาะเวอร์จินของสหรัฐโดยมีภาพถ่ายร่วมกับเจ้าชายแอนดรูที่บ้านของแม็กซ์เวลล์เป็นหลักฐานของการพบกันครั้งแรกและยังมีคนงานบนเกาะพบเห็นเจ้าชายแอนดรูทรงพระสำราญอยู่กับหญิงสาวหลายคนแอนดรูปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดมาโดยตลอดและให้สัมภาษณ์กับรายการทีวีทาง BBC สื่อแห่งชาติของอังกฤษในปี 2019 แต่ว่าการตอบคำถามในรายการที่ไม่ชัดเจนว่าพระองค์ไม่ได้อยู่กับเวอร์จิเนียในคืนที่เกิดเหตุก็ยิ่งสร้างความเคลือบแคลงใจให้กับประสบนิกรชาวอังกฤษเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 แอนดรูทำข้อตกลงนอกศาลกับจูเฟรโดยบริจาคเงิน12ล้านปอนด์หรือกว่า500ล้านบาทให้มูลนิธิที่ตั้งขึ้นเพื่อสิทธิของเหยื่อที่ถูกละเมิดทางเพศแต่ยังคงไม่ยอมรับผิดและในอีก3ปีต่อมาแม้จูเฟรจะชนะคดีฟ้องร้องเอาผิดเอปสตีนแต่เธอก็ฆ่าตัวตายที่บ้านในออสเตรเลียขณะอายุ41ปีโดยทิ้งมรดกชิ้นสำคัญไว้ก่อนจากไปนั่นก็คือบันทึกความทรงจำเกี่ยวกับการถูกล่วงละเมิดและการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม Nobody's Girl A Memoir of Surviving Abuse and Fighting for Justice เป็นหนังสือที่ตีพิมพ์เมื่อเดือนตุลาคมปี 2025 ในหนังสือนอกจากการบรรยายถึงความทุกข์ทรมานจากการถูกหลอกถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยเอปสตีนและการถูกส่งไปให้เพื่อนของเขาอีกหลายคนรวมถึงเจ้าชายแอนดรูครอบครัวของจูเฟรบอกว่าเป็นบาดแผลทางจิตใจที่สร้างความเจ็บปวดให้กับเธอมาตลอดชีวิตจนเกินเยียวยาจูเฟรต้องหนีไปตั้งหลักที่ออสเตรเลียแต่ก็ไม่สามารถก้าวข้ามผ่านเรื่องราวเลวร้ายแม้จะมีสามีและลูกแล้วแต่ก็ยังจมอยู่กับอดีตเรื่องราวของจูเฟรจุดชนวนความโกรธแค้นของสาธารณชนอีกครั้งและสร้างแรงกดดันมหาศาลต่อสถาบันกษัตริย์อังกฤษไม่เคยมีราชวงศ์อังกฤษคนไหนสร้างความอื้อฉาวและเสื่อมเสียได้รุนแรงเท่ากับเจ้าชายแอนดรูหลังเอปสตีนเสียชีวิตและให้สัมภาษณ์กับ BBC เจ้าชายถูกสั่งให้ถอนตัวจากการปฏิบัติหน้าที่ราชการชั่วคราวและ8เดือนก่อนที่สมเด็จพระราชินีจะสวรรคตได้สั่งถอดยศทางทหารและตำแหน่งอุปถัมภ์ต่างๆทั้งหมดของเจ้าชายและเมื่อหนังสือของจูเฟรออกเผยแพร่เจ้าชายแอนดรูจึงสมัครใจคืนบรรดาศักดิ์ในยุคแห่งยอร์กและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทั้งหมดด้วยตนเองตามมาด้วยการที่พระเจ้าชาวที่3เริ่มกระบวนการถอดน้องชายออกจากฐานันดรศักดิ์ทั้งหมดเปลี่ยนคำเรียกเป็นสามัญชนว่าแอนดรูเมาท์แบตเทิลวินเซอร์และให้ย้ายออกจากรอยัลลอดจ์พระตำหนักขนาด30ห้องที่เคยอาศัยอยู่มานานกว่า20ปีไปอยู่ที่มัชฟาร์มที่แม้จะอยู่ในเขตพระตำหนักซานดิงแฮมแต่สื่อของอังกฤษเปรียบเปรยให้เห็นภาพว่าบ้านหลังใหม่ไม่ต่างอะไรกับกระท่อมปลายนาในชนบทมีสถานะเหมือนกับกล่องรองเท้าเมื่อเทียบกับคฤหาสน์หลังเก่าและน่าจะตามมาด้วยการถอดจากตำแหน่งรัชทายาทลำดับที่8ในการสืบสันตติวงศ์ต่อไปแม้เอปสตีนจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ยังคงมีเอกสารที่เอปสตีนติดต่อกับบุคคลสำคัญมากมายที่ยังรอคอยการเปิดเผยอยู่หนึ่งในนั้นก็คืออีเมลโต้ตอบกับเจ้าชายแอนดรูทั้งเรื่องของการนัดหมายไปปาร์ตี้และการพูดคุยกันในฐานะผู้ดำรงตำแหน่งผู้แทนพิเศษด้านการค้าของอังกฤษนั่นนำไปสู่การจับกุมอดีตเจ้าชายแอนดรูแบบช็อกโลกถึงบ้านพักในช่วงเช้าของวันที่19กุมภาพันธ์ปี 2026ซึ่งเป็นวันเกิดครบ60ปีในข้อหาประพฤติมิชอบในตำแหน่งราชการส่งต่อเอกสารลับของอังกฤษโดยในอีเมลเป็นไฟล์ข้อมูลลับเกี่ยวกับประเทศเวียดนามเซินเจิ้นและฮ่องกงซึ่งคาดว่าเอปสตีนนำไปใช้ประโยชน์ในการลงทุนแสวงหาผลประโยชน์พระเจ้าชาวที่3ทรงออกแถลงการในทันทีว่าทรงกังวลกับข้อกล่าวหาเรื่องของการประพฤติผิดในตำแหน่งของพระอนุชาแต่ย้ำว่าให้ดำเนินการไปตามกระบวนการทางกฎหมายโดยราชวงศ์จะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่กับการสอบสวนนักประวัติศาสตร์ที่เชี่ยวชาญเรื่องราชวงศ์อังกฤษระบุว่านี่คือช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์เพราะการที่เจ้าชายหรือเจ้าหญิงถูกถอดฐานันดรครั้งล่าสุดนั้นเกิดขึ้นในปี 1919 เมื่อเจ้าชายเออร์เนสต์ ออกุตุสถูกถอดบรรดาศักดิ์หลังเข้าข้างฝ่ายเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่ 1หรือแม้แต่เรื่องราวอื้อฉาวของกษัตริย์เอ็ดเบิร์ตที่ 8ยอมสละราชบัลลังก์ในปี 1936 เพื่อไปแต่งงานกับวอลลิส ซิมสันแม่ม่ายชาวอเมริกันที่เคยแต่งงานมาแล้ว2ครั้งก็ยังดูไม่เป็นเรื่องร้ายแรงเท่ากับเจ้าชายแอนดรูที่ทำผิดในคดีอาญาและแม้จะได้รับการปล่อยตัวไม่ถูกจองจำในห้องขัง
แต่ก็ยังไม่มีใครรับประกันได้ว่ายังคงมีความลับอื่นใดซุกซ่อนอยู่อีกหรือไม่และแน่ใจได้อย่างไรว่าที่ผ่านมาราชวงศ์อังกฤษไม่ได้รู้เห็นเป็นใจกับพฤติกรรมของแอนดรูเสมอมาแต่เพิกเฉยและยังคงให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นตัวแทนประเทศปฏิบัติภารกิจเคียงข้างสมาชิกราชวงศ์เสมอมาเรื่องราวของแอนดรูมัลแบตเทิลวินเซอร์ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของเจ้าชายที่ถูกถอดยศแต่ทำให้ประชาชนอดตั้งคำถามไม่ได้ว่าถ้าการเป็นเจ้าชายหมายถึงการมีสิทธิพิเศษสามารถทำอะไรก็ได้อยู่เหนือกฎหมายและการตรวจสอบแล้วสถาบันกษัตริย์ยังคงจำเป็นสำหรับประเทศอังกฤษต่อไปหรือไม่และยังคงมีคนดังระดับโลกอีกหลายรายที่ยังคงเจาะคิวถูกแฉจากแฟ้มลับของเอปสตีนCBD Morning Gummies มีส่วนผสมของสารสกัดโกจิเบอร์รี่วิตามิน B รวมและชาเขียวที่ช่วยให้สมองนั้นตื่นตัวและร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างเป็นธรรมชาติครับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการความสดชื่นในตอนเช้าโดยไม่ต้องพึ่งพาคาเฟอีนเข้มข้นเหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่อย่างสมดุลครับโดยผู้ใช้พบว่าการรับประทานในตอนเช้าก่อนเริ่มงานจะช่วยให้มีสมาธิในการทำงานได้ดีขึ้นและไม่รู้สึกว้าวุ่นและเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ